หากท่านสามารถสร้างวินัยชีวิตให้กับตัวเองได้ไม่ว่าท่านต้องการสำเร็จในเรื่องอะไรมันจะกลายเป็นจริงและเรามีเครื่องมือให้ท่านสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาครับ Life Mastery Planner นี่คือ Planner ที่ใช้ได้ตลอดชีวิต Life Mastery Planner จะช่วยท่านมีระบบในการวางแผนและติดตามการใช้เวลาและยกระดับวินัยของท่าน Planner ตัวนี้ครับจะทำให้รู้พัฒนาการของตัวเองและถ้าหากเรารู้ข้อมูลและแนวทางการยกระดับชีวิตเราจะไม่ก้าวหน้าได้อย่างไรจริงไหมครับ Life Mastery Planner ครับจะมีอยู่หลักๆ7ด้านแรกคือ productivity เราได้เอา Eisenhower Matrix มาทำให้ท่านรู้ว่าจะบริหารเวลาจัดลำดับความสำคัญอย่างไรการตั้งเป้าหมายเรามี Vision Board Wheel of Life และก็ 30 Days Challenge ครับเราก็ยังมี Bucket List รายการสิ่งที่ต้องทำมีด้านของ Wellness Fitness Lifestyle และ Custom Section ครับสามารถจดบันทึกหรือปรับแต่งเองได้ทั้งหมดนี้อยู่ใน Life Mastery Planner ครับ600 กว่าหน้า20ฟีเจอร์มีไฮเปอร์ลิงก์ทุกจุดทุกหน้าท่านสามารถคลิกเพื่อลิงก์ไปหน้าต่างๆได้เลยราคาขายแค่899ครับท่านไม่ได้ซื้อไปแค่ Planner ครับท่านซื้อวินัยชีวิตให้กับตัวเองและถ้าท่านมีวินัยชีวิตท่านจะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรทุกท่านสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ครับหรือจะกดลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระตามสัญญาครับในเอพิโซดนี้จะเป็น EP ที่2จาก The Secret ในเอพิโซดที่แล้วทุกท่านได้ดึงดูดเรื่องของความสัมพันธ์และผมเชื่อครับว่าทุกท่านเข้าใจกระบวนการของกฎแรงดึงดูดมากขึ้นความรู้สึกของเราเป็นพลังงานและเป็นพลังงานที่รุนแรงมากหากพลังงานนั้นถูกสร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นบ่อยๆมันก็จะดึงดูดความเป็นจริงใหม่เข้ามาและทุกท่านได้เห็นกระบวนการเราได้ลงมือทำกันจริงๆแล้วถูกต้องไหมครับดังนั้นในเอพิโซดที่2นี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพกันตรงนี้น่าตั้งคำถามมากครับเราสามารถใช้กฎแรงดึงดูดหรือใช้ความรู้สึกยกระดับสุขภาพตัวเราได้ด้วยหรอทุกท่านเคยเจอช่วงเวลาที่เครียดมากๆแล้วไม่มีแรงในการใช้ร่างกายเลยไหมครับทุกท่านเคยเจอสภาวะที่มีเรื่องให้กังวลใจแล้วก็ไม่อยากตื่นขึ้นมาทำงานไหมครับทั้งที่เมื่อคืนก็นอนเต็มที่แล้วทุกท่านเคยเครียดมากๆแล้วเกิดสภาวะผิดปกติกับร่างกายของท่านหรือเปล่าครับอาจจะเป็นสิวขึ้นอาจจะเป็นผิวดูหม่นหมองลงผมร่วงหรืออะไรก็ตามครับบางท่านก็จะมีความแตกต่างของสถานการณ์นี้ความคิดกำหนดสุขภาพของท่านได้ครับแน่นอนครับหากวันนี้เรายังมีสุขภาพดีอยู่เราอาจจะไม่ค่อยคิดอะไรมากแต่ผมเชื่อครับสำหรับท่านใดที่เคยเจอปัญหาสุขภาพหรือตอนนี้ท่านอาจกำลังเจออยู่การมีสุขภาพดีหรือสมบูรณ์มันอาจจะเป็นทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้เลยถูกต้องไหมครับและเอพิโซดนี้แหละครับผมจะทำให้คุณผู้ฟังได้ใช้กฎแรงดึงดูดสุขภาพที่ท่านปรารถนามาผมจะพูดเกินจริงหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ถ้าทุกท่านทำตามกระบวนการนี้ท่านจะได้คำตอบนั้นด้วยตัวเองเรามาเริ่มกันครับเดี๋ยวระหว่างนี้จะมีเวิร์กช็อปและเดี๋ยวผมจะทำไปด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาศึกษาทฤษฎีกันอีกรอบหนึ่งครับในเรื่องของกฎแรงดึงดูดและสุขภาพผมจะพูดประโยคเดิมซ้ำนะครับทั่วทั้งจักรวาลถูกควบคุมด้วยกฎธรรมชาติเราบินได้เพราะอากาศพลศาสตร์จากธรรมชาติกฎฟิสิกส์ไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนให้เราบินได้แต่มนุษย์ต่างหากที่ปรับตัวเองให้สอดคล้องกับกฎนั้นกฎแรงดึงดูดก็เช่นเดียวกันการบินไฟฟ้าและแรงโน้มถ่วงมีกฎฟิสิกส์แบบใดชีวิตก็มีกฎที่ถูกใช้อยู่แบบนั้นหากต้องการเข้าใจพัฒนาหรือฟื้นฟูยกระดับสุขภาพคุณก็ต้องเข้าใจกฎนี้ด้วยหากคุณเป็นคนดูแลร่างกายอาจจะด้วยการออกกำลังกายการนอนดีการดูแลอาหารที่ดีแต่ถ้าคุณไม่เคยใช้ความคิดที่ดีในการดึงดูดสุขภาพมาคุณก็จะยังเจอปัญหาอยู่ดีครับอันนี้ที่ผมพูดก็คือผมเจอกับตัวเองครับ
ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่มีกิจวัตรดูแลสุขภาพดีแต่จะมีอยู่บางช่วงเลยที่ลืมกลับมาดูแลเรื่องของความคิดอาจจะปล่อยให้ตัวเองคิดงานเยอะจนเกินไปจนลืมแบ่งเวลาแน่นอนครับอยู่ดีๆผมก็หมดแรงทั้งที่ผมเป็นคนออกกำลังกายหนักมากนะครับดังนั้นเรื่องของความคิดจึงเป็นเรื่องสำคัญมากครับคุณรอนด้าเบิร์นเขียนเอาไว้แบบนี้ครับเราควรรู้สึกว่ามีสุขภาพที่ดีมีเรี่ยวแรงและเปี่ยมสุขตลอดเวลาเพราะนั่นคือสิทธิ์กำเนิดตั้งแต่เกิดของเราครับหากแต่ความเป็นจริงก็คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกันมากเขาอาจจะเจ็บป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ร่างกายมีปัญหาซึ่งล้วนเป็นสภาวะของการมีสุขภาพไม่สมบูรณ์เต็มที่คำถามที่น่าสนใจครับหากสุขภาพดีเป็นสิทธิตั้งแต่กำเนิดของเราแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงมักจะเจอปัญหาสุขภาพสาเหตุหลักก็คือประชากรส่วนใหญ่ใช้พลังความคิดไปกับโรคภัยไข้เจ็บแทนที่จะเป็นการมีสุขภาพดีและความอยู่ดีมีสุขยกตัวอย่างครับผมไม่อยากป่วยจิตใต้สำนึกจะมองว่าผมอยากป่วยครับเพราะจิตใต้สำนึกแยกไม่ออกครับว่าอะไรที่เราอยากได้หรือไม่อยากได้จิตใต้สำนึกรู้อย่างเดียวครับอะไรที่เราพูดถึงนึกถึงสื่อสารถึงบ่อยๆแสดงว่าเจ้านายของเราอยากได้ก็จัดให้ซะเลยมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้จากบทเรียนนี้ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพใหม่หากต้องการยกระดับสุขภาพให้ดีกว่านี้นั่นเองก่อนอื่นครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาตรวจสอบความเชื่อก่อนและผมอยากให้ทุกท่านซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากที่สุดนะครับเพราะบางทีเราอาจจะมีฟิลเตอร์หรือความเชื่อบางอย่างที่ฉุดรั้งสุขภาพที่ดีของเราอยู่เรามาเริ่มข้อแรกครับเรามาลองดูความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งครับคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าครับว่าพลังธรรมชาติในตัวเราคือยารักษาที่ทรงพลังที่สุดลองดูแบบนี้ครับหากวันนี้เราลองเอาอะไรมากรีดให้เลือดของเราออกสักพักหนึ่งเลือดก็จะหยุดไหลหากเราไม่ได้กรีดแผลใหญ่เกินนะครับหรือถ้ากรีดใหญ่เกินก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่กระบวนการที่เลือดหยุดไหลเกิดสะเก็ดมาปกปิดแผลนั้นมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนะครับและมีแค่สิ่งมีชีวิตหรือสิ่งใดก็ตามที่มีพลังชีวิตเท่านั้นที่จะสามารถมีกระบวนการอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ร่างกายของท่านในตอนนี้ครับย้อนกลับไปในตอนที่เรายังเป็นเด็กตัวเราเล็กกว่านี้มากเลยถูกต้องไหมครับแต่ดูวันนี้สิครับเรามีร่างกายที่สูงใหญ่มากขึ้นมีความคิดที่เปลี่ยนไปมีใบหน้าที่เปลี่ยนไปจากเดิมเกิดการเจริญเติบโตมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะเราได้รับพลังงานจากอาหารที่กินการพักผ่อนและเซลล์ต่างๆที่ทำงานกันอย่างแข่งขันลองสัมผัสดูดีๆครับมันมหัศจรรย์มากเลยนะครับหรือลองดูที่มือของท่านก็ได้ครับดูตอนนี้เลยได้ครับมือของท่านในตอนนี้ครับเกิดจากการรวมตัวกันของเซลล์และไม่ใช่เซลล์ของท่านเพียงคนเดียวครับมันคือเซลล์ที่เกิดขึ้นจากบรรพบุรุษบรรพบุรุษส่วนแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่ย้อนกลับไปจนถึงรุ่นที่เก่ากว่านั้นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าย้อนกลับไปอีกก็เริ่มเป็นส่วนของบรรพบุรุษที่เก่าแก่แล้วมือของท่านคือส่วนผสมของทุกช่วงวัยแล้วเปลี่ยนผ่านมาเป็นเซลล์ในตอนนี้ครับยิ่งใหญ่ไหมครับนี่แหละครับพลังธรรมชาติเราจึงจะต้องมาตรวจสอบความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของเราด้วยนั่นเองคุณผู้ฟังมีความเชื่ออะไรบ้างครับในตอนนี้ที่มันฉุดรั้งสุขภาพของตัวท่านเช่นผมเป็นหวัดง่ายถ้าเราพูดประโยคนี้บ่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นกับภายในของเราครับผมเป็นคนลดน้ำหนักยากโอเคครับพูดบ่อยๆคุณก็จะได้สิ่งนั้นมาจริงๆผมเป็นภูมิแพ้ผมไม่มีทางรักษาหายหรอกเยี่ยมไปเลยครับแบบนั้นเลยครับความจริงจะเกิดขึ้นทันที
ผมสุขภาพไม่ดีจะให้ไปมีแรงเหมือนตอนหนุ่มก็คงไม่ได้บางทีอาจจะเป็นเพราะเราเชื่อแบบนั้นแหละครับเราเลยสุขภาพไม่ดีจริงๆคุณผู้ฟังมีความเชื่ออะไรบ้างครับที่กำลังฉุดรั้งสุขภาพของตัวท่านอยู่คอมเมนต์ได้นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะผมเชื่อครับว่าบางทีเราก็เผลอพูดหรือสื่อสารออกมาโดยไม่รู้ตัวแต่เมื่อเราสื่อสารบ่อยๆกฎแห่งแรงดึงดูดจะทำงานนั่นเองดังนั้นวิธีที่จิตใต้สำนึกของเราทำงานและวิธีที่เซลล์ตอบสนองต่อความคิดของเรามันก็คือกฎแห่งการดึงดูดหากคุณคิดหรือพูดว่าคุณเจ็ตแลกตอนเดินทางเป็นประจำเจ็ตแลกก็คือรู้สึกเพลียจากการเปลี่ยนไทม์โซนระหว่างเดินทางนะครับจิตใต้สำนึกเมื่อได้ยินแบบนั้นครับก็จะส่งคำว่าเจ็ตแลกเป็นคำสั่งไปยังเซลล์และเซลล์เหล่านั้นก็จะทำตามคำสั่งดังนั้นครับจิตใต้สำนึกรับทุกอย่างที่เป็นความเชื่อของท่านแม้ว่าความเชื่อนั้นอาจจะไม่ใช่ความเชื่อที่ดีเลยก็ตามทีนี้หลายท่านอาจจะเริ่มสงสัยมันเป็นไปได้จริงๆหรอเพียงแค่ความคิดความรู้สึกกับคำพูดของเรามันจะส่งอิทธิพลต่อสุขภาพขนาดนั้นผมจะขอนำส่วนของหนังสือ You Are Placebo มาให้นะครับจะเป็นส่วนสุดท้ายของทฤษฎีแล้วครับปรากฏการณ์ยาหลอกครับคือปรากฏการณ์ที่ว่าด้วยเรื่องของคนที่ได้รับยาหลอกแล้วสุขภาพดีขึ้นจริงๆ Placebo ครับเกิดขึ้นในช่วงของสงครามในช่วงเวลานั้นครับเวลาทหารไปรบแล้วเกิดบาดเจ็บเขาก็จะต้องใช้มอร์ฟีนในการระงับความเจ็บปวดแต่เผอิญครับในช่วงเวลานั้นทหารบาดเจ็บกันเยอะมากแล้วมอร์ฟีนมีไม่พอสิ่งที่แพทย์สนามทำก็คือเอาน้ำเปล่าหรือน้ำเกลือเนี่ยแหละครับฉีดไปยังแผลแล้วก็บอกทหารว่านี่คือมอร์ฟีนซึ่งก็อาจจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแต่ปัญหาจริงๆก็คือมันหายจริงๆครับทหารที่ได้รับน้ำเกลือกลับไม่รู้สึกเจ็บปวดจากบาดแผลในการรบเลยนั่นคือจุดเริ่มต้นของพลาซิโบครับจนพลาซิโบนั้นก็ได้วิวัฒนาการมาสู่วิทยาศาสตร์การแพทย์ในงานวิจัยของการให้ยาผู้ป่วยครับผู้ป่วยรายหนึ่งให้ยาจริงกับผู้ป่วยรายที่2ให้ยาหลอกกลับกลายเป็นว่าผลลัพธ์แทบจะไม่แตกต่างกันเลยหรือถ้าให้พีคกว่านั้นก็คือการผ่าตัดครับในงานวิจัยของ You Are Placebo ครับจะมีการผ่าตัดเข่าระหว่างผ่าตัดจริงกับผ่าตัดหลอกการผ่าตัดหลอกก็คือเปิดแผลเล็กน้อยฉีดน้ำเข้าไปในข้อเข่าแล้วก็ปิดแผลครับไม่ได้ทำการผ่าตัดอะไรเลยในขณะที่คนไข้ยังสลบอยู่นะครับแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปกลุ่มคนไข้ที่ผ่าตัดหลอกสุขภาพดีกว่าคนที่ผ่าตัดจริงด้วยครับมันเป็นเรื่องของความเชื่อครับความเชื่อกำหนดความเป็นจริงถูกต้องครับความเชื่อของเราสามารถกำหนดโลกแห่งความเป็นจริงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นจริงใหม่ในชีวิตของตัวท่านย้อนกลับไปในยุคโบราณเลยนะครับย้อนไปไกลมากๆในฝั่งของประเทศอียิปต์จะมีการรักษาโรคแบบหนึ่งครับที่ให้ผู้ป่วยไปนอนอยู่บนเตียงแล้วก็รอฟังเสียงใครสักคนโดยที่ใช้คำว่าหมอแล้วกันครับหมอในที่แห่งนั้นบอกว่านี่คือเสียงจากพระเจ้าโดยที่ผู้ป่วยก็ไม่รู้หรอกครับแต่เสียงที่มาจากพระเจ้านั้นก็คือเสียงจากใครบางคนที่อยู่ข้างนอกแหละครับแล้วก็พูดคำสั่งบางอย่างลงมาเพื่อให้เขาหายเจ็บปวดให้คนไข้หายและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการรักษานั้นก็รักษาได้จริงๆครับเพราะคนไข้เขาเชื่อว่านั่นคือเสียงจากพระเจ้ามันคือสิ่งที่เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้เลยครับแต่นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ครับการที่เราไม่เชื่อเพียงเพราะว่ามันวัดผลไม่ได้หรือจับต้องไม่ได้มันจะส่งผลเสียมากกว่าส่งผลดีนั่นเองดังนั้นเรามาเริ่มกระบวนการเวิร์กช็อปกันครับเราจะเชื่อว่าสุขภาพเป็นเรื่องของเคราะห์กรรมหรือเป็นโชคชะตาที่อยู่ในกำมือของเราเราเลือกที่จะเชื่อได้ครับและคุณผู้ฟังล่ะครับเชื่อว่าอย่างไรเรามาเริ่มเวิร์กช็อปกันครับขอ disclaimer ก่อนนะครับเวิร์กช็อปต่อจากนี้จะเป็นการใช้จิตรู้สำนึกในการดึงดูดสุขภาพที่ท่านปรารถนาแต่แน่นอนครับว่าจิตรู้สำนึกเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของจิตวิญญาณของเราหากท่านต้องการที่จะ
ใช้แรงดึงดูดให้ลึกไปกว่านี้ท่านจะต้องใช้จิตใต้สำนึกเราจะต้องมีกระบวนการบางอย่างที่จะเปิดไม้กั้นที่ชื่อว่า critical faculty barrier นะครับคือไม้กั้นตัวนี้เป็นไม้กั้นระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกหากเราเปิดไม้กั้นตัวนี้ออกได้จิตใต้สำนึกจะรับข้อมูลใหม่เราจะโปรแกรมตัวเองใหม่แล้วผลลัพธ์จะเกิดขึ้นแบบทวีคูณครับซึ่งหากเราต้องการจะเข้าถึงจิตใต้สำนึกผมได้ทำรูปแบบกระบวนการฮิปโนซิสละกันครับไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์เดี๋ยวคุณผู้ฟังทำจิตรู้สำนึกเสร็จค่อยไปกระบวนการจิตใต้สำนึกต่อครับและผมเดิมพันครับหากคุณผู้ฟังทำตามกระบวนการผลลัพธ์จะเกิดขึ้นซึ่งผมได้ทำกระบวนการเหล่านั้นไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างให้ไม่ต้องห่วงเลยครับเรามาเริ่มกันที่จิตรู้สำนึกก่อนผมเชื่อว่าเท่านี้คุณผู้ฟังก็น่าจะเริ่มรู้สึกได้ครับว่าอำนาจทางความเชื่อของเราเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังขนาดไหนเรามาเริ่มส่วนแรกครับกระบวนการแรกก็คือขอผมจะให้คุณผู้ฟังนะครับทำเวิร์กช็อปด้วยการค้นหาร่างกายในอุดมคติในแต่ละคำถามครับเดี๋ยวผมจะให้เวลาทุกท่านได้คิดก่อนอื่นผมอยากให้ทุกท่านนะครับเตรียมปากกากับกระดาษเพราะไม่ว่าความคิดอะไรผุดขึ้นมาขอให้ท่านเขียนลงไปครับเดี๋ยวผมจะให้เวลา30วินาทีหยิบกระดาษกับปากกามาได้เลยครับหรือถ้าคุณผู้ฟังท่านใดยังรู้สึกไม่สะดวกที่จะทำสามารถเก็บคลิปนี้แล้วทำตอนที่ท่านสะดวกก็ได้ครับเพราะคนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดคือตัวท่านเองโอเคครับเรามาเริ่มเวิร์กช็อปกันผมจะให้คุณผู้ฟังค้นหาร่างกายหรือสุขภาพในอุดมคตินะครับก่อนอื่นเลยครับผมจะขอใช้กระบวนการสะกดจิตจะได้ไหมครับไม่นานเลยครับหากทุกท่านสามารถทำได้นะครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหลับตาให้ผมนะครับต่อจากนี้ผมจะให้ทุกท่านนึกภาพถึงตัวท่านที่มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมและมีรูปร่างในอุดมคติของท่านหากท่านจะจินตนาการถึงคนคนนั้นคนคนนั้นเป็นอย่างไรครับสังเกตภาพที่เกิดขึ้นได้ดีนะครับมันคือภาพที่เกิดขึ้นจากความคิดของท่านและเมื่อผมนับ5 ถึง 1ภาพนั้นจะชัดเจนมากขึ้นท่านจะมองเห็นสัดส่วนใบหน้าและสุขภาพของตัวท่านอีกคนหนึ่ง5 4รับรู้ถึงภาพที่กำลังเกิดขึ้น3 2ตัวตนที่มีร่างกายและสุขภาพที่ท่านปรารถนา1โอเคครับลืมตาได้เลยครับทีนี้ผมจะมีชุดคำถามให้ทุกท่านเขียนลงไปเลยนะครับไม่ว่าคำตอบนั้นมันจะดูไม่น่าเชื่อหรือดูไม่สมเหตุสมผลขนาดไหนก็ตามขอให้เขียนลงไปครับขอให้ท่านเชื่อในจิตใต้สำนึกของตัวท่านเองคำถามที่1รูปร่างและสัดส่วนในอุดมคติของท่านเป็นอย่างไรครับเขียนลงไปได้เลยครับเยี่ยมครับระหว่างนี้ผมทำกับทุกท่านไปด้วยนะครับต่อไปครับคำถามที่2คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณมองเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดตอนที่ท่านอยู่ในจินตภาพนั้นท่านรู้สึกอย่างไรครับ
เอาละครับคำถามที่3น้ำหนักหรือระดับความฟิตที่คุณพอใจคืออะไรครับยิ่งเป็นตัวเลขได้ยิ่งดีครับสำหรับข้อนี้ข้อนี้อาจจะแบ่งออกมาได้เป็น2ส่วนนะครับน้ำหนักในอุดมคติกับความฟิตหากคุณผู้ฟังเป็นคนชอบวิ่งมาตรฐานการวิ่งเท่าไหร่ครับอาจจะเป็นกิโลเท่านี้ภายในระยะเวลาเท่านี้หากเป็นนักว่ายน้ำก็ระยะเวลาเท่านี้ภายในระยะทางเท่านี้ตั้งได้เลยครับมันคือมาตรฐานที่คุณผู้ฟังตั้งให้กับตัวเองทีนี้คำถามข้อที่4ครับหากคุณจะเป็นจะมีหรือจะทำได้ทุกอย่างโดยไม่มีข้อจำกัดทางสุขภาพเลยคุณอยากให้ร่างกายของคุณเป็นอย่างไรครับเขียนลงไปได้เลยครับจบครับเวิร์กช็อปตัวแรกคือการร้องขอทีนี้กระบวนการแรกจบเราจะมาที่กระบวนการที่2ครับก็คือ believe หรือเชื่อเรื่องของกฎแรงดึงดูดครับเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เกิดขึ้นและความรู้สึกนั้นเป็นพลังงานที่ไปสอดคล้องกับโลกแห่งความเป็นจริงเมื่อมันสอดคล้องกันและมีระยะเวลาการเชื่อมต่อที่นานพอระวังนะครับมันจะเกิดขึ้นจริงเรามาดูเรื่องของการเชื่อกันครับคุณผู้ฟังครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับหากคุณมีร่างกายในอุดมคตินั้นตั้งแต่ตอนนี้ครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับคิดอะไรออกเขียนลงไปได้เลยครับคำถามที่2ครับเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายนั้นแล้วคุณจะเฉลิมฉลองอย่างไรคุณจะให้อะไรเป็นรางวัลกับตัวเองครับคำถามที่3ครับคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นตัวเองประสบความสำเร็จในการมีร่างกายในฝันคุณรู้สึกอย่างไรครับถ้ายังคิดไม่ออกหลับตาแล้วก็กลับไปหาตัวเองในตอนแรกได้เลยครับเยี่ยมครับเราจบกระบวนการที่2แล้วนะครับต่อไปเรามาที่กระบวนการที่3 receive หรือการรับกฎของแรงดึงดูดกฎข้อที่สำคัญก็คือจงทำราวกับว่าท่านได้รับสิ่งนั้นมาแล้วแล้วท่านจะได้รับจริงๆผมอาจจะพูดเกินจริงก็ได้ครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆมันจะเป็นอย่างไรครับเรามาเริ่มสู่กระบวนการ receive กันครับการที่เราจะมีสุขภาพหรือมีร่างกายในฝันได้เราจะต้องทำราวกับว่าเราได้สิ่งนั้นมาแล้วผมว่าเรื่องของสุขภาพอาจจะมีความเป็นรูปธรรมหรืออาจจะต้องลงมือทำในระดับหนึ่งแต่เชื่อเถอะครับหากเราลงมือทำด้วยทัศนคติที่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นและเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆแล้วเราทำราวกับว่าเราได้สิ่งนั้นมาแล้วกระบวนการแรงดึงดูดจะทำงานครับอย่างแรกเลยก็คือผมอยากให้คุณผู้ฟังตอบคำถามต่อไปนี้นะครับคนที่มีร่างกายในอุดมคติเขากินอาหารแบบไหนครับคนคนนั้นที่คุณผู้ฟังไปเจอก่อนหน้านี้ครับตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของท่านเขากินอาหารแบบไหนครับในแต่ละวัน
คำถามที่สองครับคนคนนั้นออกกำลังกายอย่างไรเพื่อสร้างร่างกายในอุดมคตินั้นครับเขาออกกำลังกายอย่างไรกี่ครั้งต่อสัปดาห์ครับคำถามที่3คนคนนั้นพักผ่อนและดูแลตัวเองอย่างไรครับเพื่อการสร้างร่างกายนั้นเขานอนกี่ชั่วโมงครับเขาแบ่งเวลาทำงานและพักผ่อนอย่างไรเหรอครับจบครับในเรื่องของการรับสิ่งที่เราต้องทำต่อจากนี้ก็คือคุณผู้ฟังดูไปที่กระดาษแล้วก็ดู3ข้อที่ท่านตอบออกมานั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านต้องทำทีนี้คำถามมันจะเกิดขึ้นครับถ้าเราทำตามนี้ยังไงเราก็มีสุขภาพดีเราไม่เห็นจะต้องเข้ากระบวนการ2ข้อก่อนหน้านี้เลยประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับหากเราทำโดยที่เราไม่ได้เชื่อเราไม่ได้เข้ากระบวนการขอมาก่อนเลยเราอาจจะทำแล้วทำได้ไม่นานพอครับวินัยหายเพราะเรามีความเชื่อบางอย่างที่กำลังฉุดรั้งตัวเองอยู่นั่นเองแต่ที่คุณผู้ฟังได้ทำไปครับทุกท่านได้เห็นตัวเองที่มีความสำเร็จในด้านของสุขภาพเห็นตัวเองที่มีร่างกายในอุดมคติแล้วก็รู้แล้วว่าท่านจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเจอตัวเองในสภาพนั้นกระบวนการเหล่านี้จะทำให้สิ่งที่ท่านทำในข้อที่3ออกมาเป็นรูปธรรมชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับและระหว่างทางท่านก็เชื่อด้วยว่ามันจะเกิดขึ้นและถ้าเราเชื่อครับเราต้องระวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริงก็เท่านั้นเองทีนี้ส่วนสุดท้ายครับก็คือการจัดสภาพแวดล้อมแล้วกันครับคุณผู้ฟังจะต้องมีสภาพแวดล้อมแบบไหนล่ะครับถึงจะสร้างร่างกายในอุดมคตินั้นได้ตู้เย็นจะต้องมีอาหารแบบไหนล่ะครับการใช้เวลาแบบไหนล่ะครับถึงจะทำให้คนคนนั้นสุขภาพดีและการใช้พลังงานในแต่ละวันการออกกำลังกายหรืออะไรก็ตามจะถูกใช้ไปกับการกระทำแบบไหนมากกว่ากันครับทีนี้ครับนี่คือกระบวนการเข้าถึงกฎแรงดึงดูดในระดับจิตรู้สำนึกครับเพราะผมยังไม่ค่อยได้พาคนผู้ฟังเข้าภวังค์ผมแค่ตั้งคำถามและให้ทุกท่านได้คุยกับตัวเองและถึงอย่างนั้นครับการใช้จิตรู้สำนึกก็ทำให้ท่านได้สร้างกระบวนการกฎแห่งแรงดึงดูดในระดับหนึ่งแล้วย้ำอีกครั้งครับหากท่านต้องการที่จะสร้างผลลัพธ์ให้เร็วแล้วเกิดพลังงานที่สูงกว่านี้ท่านจะต้องใช้จิตใต้สำนึกของตัวเองครับซึ่งมันจะต้องเอาไม้กั้นหรือ critical faculty barrier ออกพูดง่ายๆก็คือจะต้องเข้าไปภวังค์นั่นเองซึ่งตัวผมได้ทำกระบวนการเหล่านั้นไว้ใน Premium Content แล้วนะครับอย่างที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ทุกท่านสามารถดูได้ที่ www.thelibrarylearn.com นะครับสามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยคอนเทนต์ตัวนี้เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ท่านได้กลับไปอยู่ในภวังค์และเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของตัวเองโดยเฉพาะครับเพราะบางทีมันอาจจะมีความเชื่อบางอย่างที่มันเขาเรียกว่าแข็งแรงมากจนหากเราจะเอาออกเราจะต้องกลับเข้าไปในนั้นผมได้เตรียมกระบวนการเหล่านั้นไว้ให้แล้วครับเพราะจุดประสงค์ก็เพื่อยกระดับชีวิตของท่านเองเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสามารถดูได้เลยครับหากท่านต้องการเข้าถึงเพียงแค่เรื่องของ Hypnosis ท่านจะสมัครเดือนเดียวแล้วยกเลิกเลยก็ได้ครับหรือหากท่านอยากจะศึกษาเรื่องของจิตวิทยามนุษย์จิตวิทยาความสำเร็จใน Premium Content นั้นก็มีให้กับทุกท่านเพราะสิ่งที่ท่านซื้อไปไม่ใช่แค่คอนเทนต์ครับท่านซื้ออิสรภาพและความสำเร็จให้กับตัวท่านเองแล้วมันจะไม่คุ้มค่าได้อย่างไรจริงหรือไม่จริงครับและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับสนุกมากสำหรับเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับในวันนี้ทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุพสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับสวัสดีครับ